วันนี้นะคะเราจะปิดท้ายซีรีส์ขนมจีนด้วยขนมจีนแซ่บๆสายอีสานค่ะวันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำยำขนมจีนการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเราไปเที่ยวมาทุกภาคแล้วนะคะสำหรับขนมจีนเที่ยวนี้เรามาสายอีสานบ้างแต่ว่าจะให้ทำน้ำยาป่าใส่ปลาร้าก็ธรรมดาเกินไปมาทำยำขนมจีนยอดฮิตกันดีกว่าค่ะมาดูซิยำขนมจีนในแนวของป้าป้อมจะเป็นอย่างไรเพราะว่ายำขนมจีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องตายตัวนะคะใครอยากใส่อะไรก็ใส่ใครอยากกินยังไงผักน้อยผักมากเนื้อสัตว์กี่อย่างตามสบายเลยค่ะแต่สำหรับป้าป้อมเน้นน้ำปลาร้าแน่นอนค่ะเรามาลองดูกันเลยนะคะวันนี้จะไม่มีอะไรขึ้นเตาเลยทุกอย่างหั่นคลุกเท่านั้นเองเนื้อสัตว์ที่มาในวันนี้ก็จะเป็นปลาทูนึ่งและหมูยอซึ่งเรานึ่งหรืออยู่ครัวชั้นสูงเราใส่ไมโครเวฟให้ร้อนก็ได้ค่ะเพราะของพวกนี้สุกมาแล้วนะคะเรามาเริ่มจากผักเลยค่ะถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวเนี่ยแล้วแต่เลยว่าใครอยากหั่นสั้นยาวขนาดไหนแต่ว่าถ้าหั่นเล็กๆหน่อยเนี่ยป้อมว่ามันจะคลุกไปทั่วนะคะต่อไปก็เป็นหอมแดงซอยค่ะสำหรับยำนี้นะป้อมจะไม่ซอยให้บางมากอยากให้เคี้ยวเจอหัวหอมออกรสหวานๆกรอบๆนิดนึงค่ะต่อไปนะคะความเผ็ดของจานนี้ก็คือพริกขี้หนูสีแดงค่ะป้อมสังเกตแล้วว่าเจออาหารอีสานที่ไรแม้กระทั่งส้มตำเนี่ยเขาจะชอบใส่พริกจินดาสีแดงแบบนี้ค่ะไม่ค่อยเห็นสีเขียวมีบ้างนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพริกจินดาสีแดงค่ะสำหรับพริกจินดาแดงนะคะเราจะใส่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเราชอบเผ็ดแบบพริกสดขนาดไหนเพราะเดี๋ยวเราจะมีพริกขี้หนูป่นลงไปด้วยค่ะต้นหอมและผักชีหั่นไม่ต้องละเอียดมากค่ะอยู่ในยำเราต้องการเคี้ยวให้มีรสชาติของวัตถุดิบนั้นๆออกมาสังเกตไหมคะว่าทำไมเรามักจะเจอยำขนมจีนตามตลาดนัดหรือในที่ที่คนเดินเยอะๆก็เพราะว่าเป็นอาหารที่เตรียมง่ายแล้วกินง่ายค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นมื้อเป็นอันยังได้เลยว่างๆอยากกินยำขึ้นมาก็ซื้อกินได้เลยค่ะดังนั้นจะอยู่ในที่ที่คนเดินเที่ยวเล่นเยอะๆนะคะของที่จะหั่นก็มีแค่นี้เองค่ะต่อไปเราไปในหมวดของเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ที่ป้อมใช้ในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะหมูยอเนี่ยสุกมาแล้วนะคะเรามาอุ่นโดยการนึ่งซ้ำหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะหมูยอมีหลายชนิดนะคะเลือกเอาได้เลยว่าจะเอาหมูยอพริกไทยดำหมูยอมีหนังหมูยอธรรมดาได้หมดเลยค่ะหาซื้อก็ง่ายเลือกเอายี่ห้อที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่าบางยี่ห้อผสมแป้งเยอะบางคนอาจจะไม่ชอบค่ะเลือกที่หมูหนักแน่นนี่อร่อยที่สุดแล้วค่ะเนื้อสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ป้าป้อมจะใช้นะคะนั่นก็คือปลาทูนึ่งค่ะป้าป้อมนึ่งปลาทูอุ่นให้เรียบร้อยก่อนแล้วทิ้งให้เย็นแล้วค่อยมาแกะนะคะเราแกะเอาแต่เนื้อปลาทูนี้ถ้าใครชอบกลิ่นน้ำมันนิดๆจะเอาไปทำเป็นปลาทูทอดก็ได้นะคะแกะเอาแต่เนื้อเช่นกันค่ะจริงๆแล้วการทำยำวันนี้จะสังเกตว่าป้อมไม่บอกสัดส่วนเพราะว่าเป็นการทำอย่างอิสระในรสที่ตัวเองชอบอยากใส่อะไรก็ใส่อยากใส่มากใส่น้อยตามสบายเลยค่ะเพียงแต่ดูว่าเครื่องปรุงหลักคืออะไรเท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะปลาทูเนี่ยแกะแบ่งเนื้อเป็น2ฝั่งแล้วให้แบ่งด้านกลางอีกเพราะเขาจะมีก้างที่อยู่ระหว่างเนื้อตรงกลางขึ้นมาอีกแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาแกะปลาทูนะคะใ
ให้ระวังพวกก้างเล็กๆเหล่านี้ด้วย บางทีถ้าติดคอแบบทิ่มพลาดในจังหวะที่ทิ่มทอนซิลในคอนะคะจะทำให้เจ็บยาวมากๆค่ะเพราะฉะนั้นป้าป้อมแนะนำให้ใช้มือแกะค่ะจะได้รู้ว่ามีก้างไหมเมื่อหั่นเครื่องพร้อมแล้วนะคะเราก็จะลงมือยำกันละค่ะยำขนมจีนก็ต้องมีขนมจีนใช่ไหมคะหั่นเครื่องไว้รอเรียบร้อยแล้วมากน้อยอยู่ที่เราเลยจะกินเป็นมื้อจะกินเป็นของว่างได้ทั้งสิ้นค่ะแต่ป้าป้อมดูทรงแล้วของป้าป้อมเนี่ยมีคนอยากจะรอชิมฝีมือเยอะอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นจัดลงไปเลยค่ะรสชาติเค็มของจานนี้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะสำหรับน้ำปลาร้านี่นะคะเลือกที่ชอบเลยค่ะว่าชอบยี่ห้อไหนบอกเลยไม่น่าเชื่อว่าน้ำปลาร้าเนี่ยแต่ละยี่ห้อรสชาติไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะปรุงเรื่องของน้ำตาลเรื่องของปริมาณน้ำออกมาไม่เท่ากันเลือกยี่ห้อที่ชอบเลยค่ะความเค็มจะอยู่ที่น้ำปลาร้าของเรานี่เองแต่อย่าลืมนะคะก่อนใช้เนี่ยเขย่าซะก่อนไม่อย่างนั้นน่ะตัวเนื้อปลาเขาจะลงไปกองอยู่ข้างล่างเวลาทำอาหารนะคะป้อมอยากให้นึกก่อนว่าถ้าเราจะใส่รสเค็มลงไปเรามีความเค็มของอะไรอยู่ในนั้นแล้วในนี้ป้อมมีความเค็มของปลาทูหมูยออยู่ในนั้นแล้วดังนั้นเราใส่น้ำปลาร้าใจเย็นๆค่ะน้ำปลาร้าเขามีความเข้มข้นนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ป้อมจะช่วยในการปรุงรสที่ช่วยให้เค็มกับเปรี้ยวเข้ากันได้ดีคือน้ำตาลทรายค่ะในยำเราจะเติมเป็นน้ำตาลทรายนะคะบางท่านเถียงใส่น้ำตาลได้ยังไงเพราะเป็นยำที่มีปลาร้าจำไว้เลยค่ะน้ำตาลไม่ได้ใส่ให้หวานใส่เป็นตัวเชื่อมระหว่างรสเปรี้ยวและรสเค็มค่ะแค่นี้เดียวพอเพื่อให้เปรี้ยวและเค็มเข้าอยู่กันอย่างสามัคคีนะคะการทำยำที่ดีนะคะถ้าเรายังไม่ได้เขียนสูตรตายตัวไว้เนี่ยเราควรจะชิมเป็นระยะว่าที่เราใส่เค็มใส่เปรี้ยวไปเนี่ยอร่อยพอหรือยังแซ่บนัวแต่ป้อมจะบอกอะไรให้ไหมป้อมชอบปลาร้าอีกคิดว่าแค่นี้น่าจะพอส่วนความเผ็ดที่เหลืออันนี้มีเผ็ดเบาๆแค่สวยๆค่ะสีแดงเนี่ยน่ารักป้อมจะเติมพริกป่นลงไปอีกเลยคราวนี้สายแซ่บต้องชอบและสายแซ่บจะต้องเติมหนักกว่าป้อมแน่นอนโหดูสิคะน่ากินที่สุดเลยอร่อยนัวเป็นที่สุดค่ะเดี๋ยวนะคะเวลาเรากินเราเจอปลาทูเราเจอหมูยอมันจะยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้าของป้อมง่ายใช่ไหมคะเรามาจัดจานชิมกันเลยค่ะโอ้ยอดใจไม่ไหวน้ำลายไหลเลยค่ะและสิ่งสุดท้ายที่ป้อมคิดว่าขาดไม่ได้สำหรับยำขนมจีนก็นี่เลยค่ะเม็ดกฐินค่ะเม็ดกฐินเนี่ยนะคะให้ความมันให้กลิ่นรสที่ออกความเป็นอีสานจริงๆค่ะโรยด้านบนเลยค่ะยำขนมจีนในแบบของป้อมได้เวลาชิมสักทีแล้วน้ำลายไหลมาตลอดเลยค่ะกลืนน้ำลายไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเรามาชิมกันนะคะชอบรสชาติไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ผักใส่เนื้อสัตว์อะไรจัดเต็มไปเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจใครเราทำเองกินเองนักเลงพอแซ่บมากแกล้มด้วยยอดกฐินอีกไปลองทำกันนะคะซีรีส์ขนมจีนก็จบลงแล้วนะคะใครอยากให้ทำซีรีส์อาหารประเภทไหนลองคอมเมนต์มาถ้าทำให้ได้ป้อมจะทำให้ทันทีค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ